วัฏจักรสุริยะเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของกิจกรรมบนดวงอาทิตย์ซึ่งมีความสำคัญต่อโลกและเทคโนโลยีของมนุษย์วัฏจักรนี้มีระยะเวลาประมาณ11ปีโดยสามารถสังเกตได้จากจำนวนจุดมืดบนดวงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้นและลดลงตามช่วงเวลาการศึกษาเกี่ยวกับจุดมืดเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ยุคโบราณแต่ได้รับความสำคัญมากขึ้นในยุคของกาลิเลโอกาลิเลอีผู้ที่เฝ้าสังเกตปรากฏการณ์นี้และพบว่าจุดมืดมีการเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานักดาราศาสตร์ได้พัฒนาวิธีการศึกษาวัฏจักรสุริยะอย่างต่อเนื่องและปัจจุบันเราอยู่ในวัฏจักรสุริยะรอบที่25ซึ่งกำลังเข้าสู่ช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกิจกรรมสูงสุดหรือที่เรียกกันว่าช่วงไฟแรงซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อาจส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในอวกาศการสื่อสารผ่านดาวเทียมและระบบพลังงานไฟฟ้าบนโลก1. วัฏจักรสุริยะทุกๆ11ปีการเปลี่ยนแปลงของดวงอาทิตย์ทุกๆ11ปีที่เรียกกันว่าวัฏจักรสุริยะเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าทึ่งเมื่อสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์พลิกขั้วสลับไปมาก่อให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นในชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ซึ่งนักดาราศาสตร์ใช้สังเกตเพื่อคาดการณ์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในอวกาศและโลกหนึ่งในปรากฏการณ์ที่สำคัญคือการเกิดจุดมืดบนดวงอาทิตย์หรือ Sunspot ซึ่งสามารถสังเกตได้ผ่านกล้องโทรทัศน์จุดมืดเหล่านี้จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆจนถึงช่วงพลังงานสูงสุดที่อาจมีมากถึง115จุดมีขนาดตั้งแต่เล็กกว่า 1,000 กิโลเมตรไปจนถึงหลายหมื่นกิโลเมตรจากการศึกษาอย่างยาวนานนักดาราศาสตร์พบว่าจำนวนจุดมืดมีความสัมพันธ์กับพลังงานที่ดวงอาทิตย์ปลดปล่อยออกมาเมื่อมีจุดมืดมากพลังงานจะสูงขึ้นและปลดปล่อยออกมาในรูปแบบของพายุสุริยะและเปลวสุริยะที่รุนแรงส่งผลต่อสภาพอากาศในอวกาศและชั้นบรรยากาศโลกในทางกลับกันหากมีจุดมืดน้อยหรือไม่มีเลยพลังงานที่ปลดปล่อยจะลดลงอย่างชัดเจนนักวิทยาศาสตร์แบ่งวัฏจักรสุริยะเป็น2ช่วงสำคัญคือช่วงต่ำสุดและช่วงสูงสุดซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือจุดมืดที่เราเห็นนั้นไม่ได้มืดสนิทแต่มีอุณหภูมิประมาณ 3,500 องศาเซลเซียสต่ำกว่าพื้นผิวโดยรอบที่มีอุณหภูมิ 5,500 องศาเนื่องจากสนามแม่เหล็กเข้มข้นขัดขวางการปล่อยแสงและหากแยกจุดมืดเหล่านี้ไปไว้บนท้องฟ้ายามค่ำคืนจะมีความสว่างเทียบเท่ากับพระจันทร์เต็มดวง 2. NASA ยืนยันว่าช่วงโซลาร์แม็กซิมัมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในวันที่15ตุลาคมที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวล่าสุดจากองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือ NASA ได้ยืนยันว่าดวงอาทิตย์ได้เข้าสู่ช่วงปลดปล่อยพลังงานสูงสุดหรือโซลาร์แม็กซิมัมแล้วเมื่อวันที่15ตุลาคมที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี 1755 ที่มนุษย์เริ่มบันทึกข้อมูลดวงอาทิตย์อย่างเป็นระบบจนถึงปี 2024 ดวงอาทิตย์ได้ดำเนินตามวัฏจักรมาแล้ว 25 ครั้งโดยวัฏจักรปัจจุบันเริ่มต้นในเดือนธันวาคมปี 2019 เมื่อนักดาราศาสตร์พบว่าดวงอาทิตย์ปลดปล่อยพลังงานต่ำมากและจุดมืดมีจำนวนลดลงซึ่งเป็นสัญญาณการสิ้นสุดของวัฏจักรที่ 24 และเริ่มต้นวัฏจักรที่ 25 NASA รายงานว่าดวงอาทิตย์ได้พลิกสลับขั้วสนามแม่เหล็กและกำลังเข้าสู่ช่วงปลดปล่อยพลังงานสูงสุดสังเกตได้จากการเพิ่มขึ้นของจุดมืดการเกิดเปลวสุริยะและการปลดปล่อยก้อนมวลสารจากโคโรนาซึ่งประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กพุ่งออกสู่อวกาศด้วยความเร็วสูงปรากฏการณ์เหล่านี้รวมเรียกกันว่าพายุสุริยะแม้ส่วนใหญ่จะลอยขึ้นสู่อวกาศโดยไม่เป็นอันตรายแต่ว่าบางส่วนที่พุ่งเข้าหาโลกจะก่อให้เกิดพายุแม่เหล็กโลกซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบการสื่อสารดาวเทียม GPS ระบบไฟฟ้าและอาจเป็นอันตรายต่อนักบินอวกาศที่จะได้รับรังสีสุริยะในปริมาณที่สูงกว่าปกติ 3. โซลาร์แม็กซิมัมครั้งที่ 25 ทำให้เกิดพายุแม่เหล็กที่รุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปีวัฏจักรสุริยะครั้งที่ 25 กำลังสร้างปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดในรอบหลายทศวรรษโดยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์พบความผิดปกติของดวงอาทิตย์ที่มีจุดมืดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2024 เมื่อพบจุดมืดขนาดมหึมาที่ได้รับการขนานนามว่า Monster Sunspot Region มีขนาดประมาณ 200,000 กิโลเมตรใหญ่กว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของโลกถึง 15 เท่าบริเวณนี้ได้ปลดปล่อยเปลวสุริยะและพายุสุริยะที่รุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปี
อานุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ที่พุ่งเข้าหาโลกด้วยความเร็วสูงทำให้มีการเกิดเปลวสุริยะขนาดใหญ่หลายครั้งและมีรายงานการเห็นแสงออโรราในพื้นที่ลัติจูดต่ำกว่าปกติซึ่งเป็นผลมาจากกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นของดวงอาทิตย์นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าช่วงสูงสุดของวัฏจักรสุริยะครั้งที่ 25 จะยังคงสร้างปรากฏการณ์ต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไปอีกประมาณ 1 ปี 4. Battle Zone เขตการสู้รบบนดวงอาทิตย์วัฏจักรสุริยะรอบที่ 25 กำลังเผยให้เห็นความซับซ้อนที่เป็นปริศนาของดวงอาทิตย์จากการศึกษาล่าสุดพบว่าจำนวนจุดมืดสูงกว่าที่คาดการไว้โดยมีจำนวนระหว่าง137ถึง173จุดมากกว่าตัวเลขคาดการที่115จุดและช่วงพลังงานสูงสุดยังเกิดเร็วกว่าที่คาดว่าจะเป็นกรกฎาคมปี 2025 สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าการสังเกตเพียงจุดมืดอาจไม่เพียงพอต่อการทำนายกิจกรรมดวงอาทิตย์นักวิทยาศาสตร์จึงได้ศึกษาปัจจัยอื่นเพิ่มเติมและค้นพบวัฏจักรที่ยาวนานกว่าเรียกว่าวัฏจักรเฮลซึ่งใช้เวลา 22 ปีในการที่สนามแม่เหล็กดวงอาทิตย์จะกลับสู่สภาพเดิมอย่างสมบูรณ์ในช่วงครึ่งแรกของวัฏจักรสุริยะจะเกิดแถบแม่เหล็กที่เรียกว่าเฮลไซเคิลที่ขั้วใดขั้วหนึ่งของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดความไม่สมดุลและจุดมืดเพิ่มขึ้นเมื่อผ่านช่วงสูงสุดดวงอาทิตย์จะสร้างแถบแม่เหล็กที่ขั้วตรงข้ามเพื่อปรับสมดุลทำให้จุดมืดค่อยๆลดลงแถบแม่เหล็กทั้งสองจะเคลื่อนมาบรรจบกันที่เส้นศูนย์สูตรในเหตุการณ์ที่เรียกว่าโซลาร์เทอร์มิเนเตอร์การสิ้นสุดนี้เป็นเพียงครึ่งรอบของวัฏจักรเฮลซึ่งในแต่ละรอบจะเกิดการสลับขั้วสนามแม่เหล็ก2ครั้งระหว่างช่วงพลังงานสูงสุดจนกระทั่งกลับสู่สภาพเดิมอย่างสมบูรณ์จากการเฝ้าสังเกตวัฏจักรเฮลนักวิทยาศาสตร์จากองค์กร Linger Space ได้ค้นพบระยะใหม่ที่ไม่เคยมีการบันทึกมาก่อนเรียกว่า Battle Zone หรือเขตการสู้รบบนดวงอาทิตย์ 5. เขตการต่อสู้ Battle Zone อาจเป็นอันตรายมากกว่าช่วงสูงสุดของสุริยะนักวิทยาศาสตร์เปิดเผยข้อค้นพบที่น่าตื่นตะลึงเมื่อพบว่าช่วง Battle Zone หรือเขตการสู้รบบนดวงอาทิตย์อาจมีอันตรายมากกว่าช่วง Solar Maximum เนื่องจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างแถบแม่เหล็กที่ยังไม่บรรจบกันที่เส้นศูนย์สูตรของดวงอาทิตย์ก่อให้เกิดแรงกระตุ้นที่เพิ่มกิจกรรมสุริยะอย่างมหาศาลปรากฏการณ์สำคัญในช่วงนี้คือการเกิดหลุมโคโรนาบริเวณที่สนามแม่เหล็กดวงอาทิตย์เปิดออกปล่อยให้อนุภาคพลังงานไหลออกมาในรูปแบบของพายุสุริยะโดยในช่วง Battle Zone หลุมโคโรนาจะขยายตัวใหญ่ขึ้นและรุนแรงขึ้นก่อให้เกิดโซลาร์สึนามิที่สร้างกระแสลมสุริยะความเร็ว 450-800 กิโลเมตรต่อวินาทีพร้อมการพ่นมวลโคโรนาที่มีอนุภาคประจุจำนวนมหาศาลตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี 2023 เมื่อจุดมืดบนดวงอาทิตย์ขนาดมหึมาถึง 800,000 กิโลเมตรหรือกว้างกว่าโลกถึง 60 เท่าได้ปรากฏขึ้นช่องเปิดขนาดยักษ์นี้ทำให้ลมสุริยะพุ่งตรงมายังโลกด้วยความเร็วผิดปกติสร้างความเสี่ยงอย่างมีนัยสำคัญต่อระบบเทคโนโลยีและสภาพแวดล้อมในอวกาศของโลก 6. ยานอวกาศ Parker Solar Probe กับภารกิจ Touch the Sun ของ NASA Parker Solar Probe ยานอวกาศที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจ Touch the Sun การศึกษาความลับของดวงอาทิตย์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติโดยเทคโนโลยีป้องกันความร้อนที่ทันสมัยที่สุดเพื่อศึกษาปรากฏการณ์ลึกลับของดวงอาทิตย์โดยเฉพาะการเร่งความเร็วของลมสุริยะและปลดปล่อยก้อนมวลโคโรนาก้อนพลาสมามวล 10,000 ล้านตันที่พุ่งออกจากชั้นโคโรนาด้วยความเร็ว 20-3,200 กิโลเมตรต่อวินาทีนับตั้งแต่ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศในปี 2018 ปาร์เกอร์ได้สร้างประวัติศาสตร์น่าสำคัญเมื่อกลายเป็นยานอวกาศลำแรกที่สัมผัสชั้นโคโรนาในปี 2021 พร้อมเก็บข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กพลาสมาและอนุภาคพลังงานสูงในปี 2024 ปาร์เกอร์ได้เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่ระยะ 7.26 ล้านกิโลเมตรด้วยความเร็ว 635,266 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและยังสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 700,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เป็นวัตถุที่เร็วที่สุดที่มนุษย์สร้างขึ้นในระบบสุริยะล่าสุดยานกำลังเตรียมการเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ครั้งที่ 22 จาก 24 ครั้งที่ระยะเพียง 6.1 ล้านกิโลเมตรซึ่งเป็นระยะใกล้ที่สุดที่มนุษย์เคยส่งยานเข้าไปโดยข้อมูลที่ได้จะช่วยให้เข้าใจผลกระทบของดวงอาทิตย์ต่อโลกพัฒนาระบบป้องกันดาวเทียมและเป็นก้าวสำคัญสู่การเข้าใจดาวฤกษ์อื่นๆในจักรวาล